ก็นะครับผมก็เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปก็ขอโทษด้วยนะครับผมครับเพราะผมไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรนะครับก็ผมมีก็มีอะไรอันนี้นะคือก็เขียนมาเลยนะครับว่าติดตามให้ผมหน่อยครับพี่ผมก็จะเข้าไปติดตามให้นะครับกี่ซับก็ได้ครับผมก็จะเข้าไปติดตามนะครับผมครับก็ผมก็งงว่าจะทำคลิปอะไรดีครับว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีคนดูหรอกนะครับก็เขากลับบ้านกันไปเล่นน้ำนั่นแหละครับนะก็ไม่มีอะไรครับก็แค่นี้แหละครับก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมบอกว่าพี่ติดตามช่องผมให้หน่อยครับผมก็จะเข้าไปนะก็ไม่มีอะไรมากแค่นี้แหละครับบ๊ายบาย